พอใส่ซับอ่ะมันลอยต้องแก้ Smoking and alcohol drinking are not allowed on this train and at the wing station. Smoking and alcohol drinking are not allowed on this train and at the wing station. ขณะนี้ 7:15 นะครับ ถึงเชียงใหม่พอดีตามเวลาเป๊ะเลยนี่ลูกทิพย์ของเรากำลังลงมานะครับอาหารเช้าที่เลยตอนนี้เราอยู่ตลาดจอมทองนะครับข้างๆวัดพระธาตุจอมทองมาซื้อเสบียงไม่ได้ขอบคุณอะไรได้เย้ยืดได้เฉยๆก็พอตอนนี้กำลังกางเต็นท์นะครับที่แม่โถดูความชุลมุนน้ำขวดยังไม่ได้เอามามันไม่เห็นพอดีเลยพี่ไม่แต่มันไม่แข็งตรงนี้เดี๋ยวมันก็เล็กมากเลยโอ้นี่ว่านี่เป็นใบเดียวนะพี่กามันจะหกไม่เอาล้ำจิ้มหนูไม่ใส่ทำเองครับขอโทษครับ
อนเช้านะครับ นี่คือสภาพเต็นท์ที่เหลืออยู่รอดเมื่อคืนนะครับพายุแล้วก็ลมแรงมากเต็นท์ข้างๆเรานี่เก็บของออกไปกลางคืนทุกสภาพNaturehikeนี่โอเคมากเลยปลอดภัยตอนนี้ฟ้าเปิดนะครับดูแม่โถกันเขียวๆสวยงามมากครับ
Yeah.